นามัตถุรัตนัตยสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพนอบน้อมต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีเมตตาการุณสอนสั่งตั้งแต่ต้นมาจนถึงบัดนี้ทุกรูปทุกท่านก็ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติธรรมที่มีความสนใจใคร่ในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่านก็ขอให้ตั้งใจฟังก็วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีอีกวาระหนึ่งที่ทางคุณโยมเจนนี่ได้ให้โอกาสมาแบ่งปันธรรมะซึ่งก็ด้วยความตั้งใจก็คือมีความเรียกว่าเต็มใจในการแบ่งปันธรรมะเพราะว่าถือว่าเป็นหน้าที่ถึงแม้ว่าไม่มาแบ่งปันธรรมะในวิปัสสนากรุ๊ปก็จะแบ่งปันธรรมะที่ศูนย์เพราะว่ามีญาติธรรมมาเพราะนั้นการให้ธรรมะถือว่าเป็นหน้าที่ให้ธรรมะเป็นทานสัพพะตานังธรรมะตานังชินาติพระพุทธเจ้าทรงตรัสก็คือการให้ธรรมทานชนะการให้ทั้งปวงเพราะนั้นผู้ที่รวมกลุ่มแล้วก็เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันให้มีการให้ธรรมะก็ถือว่ามีส่วนแห่งการให้ธรรมทานทุกท่านทีนี้หัวข้อธรรมะในวันนี้ก็คือตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันขณะด้วยการรู้แจ้งปฏิจจสมุปปนธรรมซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อที่แตกย่อยออกมาจากครั้งที่แล้วที่ได้บรรยายไว้เพราะฉะนั้นครั้งที่แล้วก็ยังไม่แจ่มแจ้งแจ่มชัดสำหรับบางท่านก็ฟังต่อก็คือในส่วนของการตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันขณะตรงนี้ก็เป็นหลักธรรมที่พระเจ้าทรงตรัสในคัตเตกลัตตกาถาซึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าอเนกชาไม่ใช่อตีตังนานวาขมยะนปฏิตังเถยนาคตังยตาตีตัมบหีนันตังอปปันตันจะนาคตังปัจจุปันนันจะโยธรรมังตัตวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทธามนุปโรหเยอัจเจวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวนายิโนสังกลันเตนมาเสเนนมัจจุนาเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันติตังตังเวปัตเทกรัตโตติสันโตอาจิกขเตโมนีติก็คือในมัชฌิมนิกายอุปริปันธาสเล่มที่14หน้าที่ข้อที่527หน้าที่348คืนนี้ไปเปิดดูได้ซึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงสิ่งที่เป็นอดีตก็ยังไม่มาสิ่งที่เป็นอนาคตสิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาส่วนผู้ใดเห็นชัดแจ้งชัดในปัจจุบันธรรมในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ว่าแน่นไม่คลอนแคลนเขาควรพ่อควรอาการเช่นนั้นไว้นี่คือเป็นหลักการปฏิบัติจริงๆบุคคลควรทำความเพียรตั้งแต่วันนี้เสียแต่วันนี้ใครจะรู้ความตายจากมีในวันพรุ่งนี้เพราะการปัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายพระมุนีผู้สงบย่อมตรัสเรียกบุคคลผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้มี
เป็นสัตว์เรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้อยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม หรือว่าผู้มีราตรีเดียวก็เจริญนี่เรียกว่าพัตเตกรัตตคาถาซึ่งตรงนี้ก็อธิบายได้ว่าถ้าเราสับสนหรือไขว้เขวต่อการปฏิบัติว่าจะจับหลักอย่างไรก็ง่ายๆก็ให้กลับมารู้อยู่กับปัจจุบันเพราะพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้โดยหลักการปฏิบัติก็คือสิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วคืออันนี้เป็นความจริงเราไปเรียกว่าไปเศร้าส้อยไปเป็นทุกข์ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรสิ่งที่เป็นอนาคตยังมาไม่ถึงก็เป็นสิ่งที่เราเพ้อฝันก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เราควรใส่ใจเพราะว่าเป็นสิ่งที่ยังอยู่ข้างหน้าแต่สิ่งที่ควรที่จะเอาประโยชน์ได้ก็คือธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าก็คือในปัจจุบันนี้ก็คือเมื่ออะไรเกิดขึ้นเพราะนั้นคือปัจจุบันธรรมก็คือตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นรับรสกายถูกต้องใจนึกคิดทวารไหนเกิดขึ้นความรู้สึกไหนเกิดขึ้นนั้นเป็นปัจจุบันเรียกว่าปัจจุบันธรรมเป็นธรรมที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเพราะนั้นธรรมที่เป็นปัจจุบันนั่นแหละควรใส่ใจควรพอกพูนอาการความชัดเจนตรงนั้นให้ต่อเนื่องไปเรื่องนี้ก็เรียกว่าเป็นหลักการปฏิบัติที่พระเจ้าทรงวางไว้ทีนี้ในส่วนของอะไรที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเป็นธรรมที่เกิดขึ้นณปัจจุบันก็คือเมื่อตายรูปนี่ก็คือเป็นปัจจุบันธรรมอย่างตอนนี้ก็คือตาของเราเห็นผู้บรรยายแล้วก็หูก็ได้ยินเสียงอันนี้สองอย่างที่เกิดขึ้นณปัจจุบันบางทีก็แวบไปคิดบ้างแต่ว่าถ้าเราใส่ใจอยู่กับการฟังเนี่ยก็คือจิตของเราก็เลื่อนไหลไปกับธรรมเรียกว่าไหลไปกับธรรมที่ฟังอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเราไม่ต้องทำอะไรมากเพราะว่าขณะจิตที่ไหลไปกับธรรมเล่นไปในธรรมเนี่ยจิตจะไม่มีอกุศลเข้ามาเจือปนแต่จิตจะเป็นกุศลเรียกว่ามีกุศลไปด้วยกันเพราะว่าตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันอารมณ์เนี่ยอกุศลก็ไม่อาจเกิดเขาจะเรียกว่าไม่อาจเบียดเข้ามาได้เพราะนั้นกุศลกับอกุศลเป็นธรรมที่เรียกว่าอยู่คนละขั้วกันหรือคนละขณะไม่อาจจะเกิดขึ้นพร้อมกันเพราะนั้นขณะจิตใดที่เราใส่ใจในอารมณ์กรรมฐานอารมณ์กรรมฐานก็คือสิ่งที่ปรากฏเฉพาะหน้าเพราะนั้นขณะนั้นอกุศลก็ไม่อาจได้ช่องกิเลสไม่อาจที่จะลากไปให้เราไปเศร้าส้อยอดีตหรือไปกังวลในอนาคตแต่จะจดจ่อตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์ที่เป็นปัจจุบันซึ่งเรียกว่าปัจจุบันธรรมเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติถ้าเข้าใจเช่นนี้ก็ง่ายเพราะว่าชีวิตที่เป็นปัจจุบันเนี่ยเป็นชีวิตที่สดที่ใหม่เสมอแต่สิ่งที่เป็นอดีตก็เรียกว่าเรื่องราวผ่านไปแล้วไม่สดสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่ใช่แต่สิ่งที่เป็นปัจจุบันเนี่ยที่เรารู้สึกได้อยู่ณปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่สดใหม่เสมอนั้นคือเป็นอารมณ์ของกรรมฐานซึ่งอารมณ์ของกรรมฐานที่ว่านี้ก็คือ ทั้งสมถะและวิปัสสนาสมถะก็คือจิตตั้งมั่นวิปัสสนาก็คือรู้ชัดแจ้งอยู่กับปัจจุบัน
ว่าอะไรเป็นอะไรอยู่นั่นคือวิปัสสนายิ่งถ้ารู้ชัดตามความเป็นจริงเช่นนี้มันก็ไม่ได้ออกจากอารมณ์กรรมฐานซึ่งอารมณ์กรรมฐานของวิปัสสนาก็คือขันธ์ห้าหรือรูปนามเพราะนั้นสิ่งที่เกิดทางตาก็เป็นรูปนามหรือขันธ์ห้าสิ่งที่เกิดทางหูก็เป็นรูปนามหรือขันธ์ห้าซึ่งเราไม่อาจที่จะไปยึดติดถือมั่นคือถ้ารู้อยู่ปัจจุบันจริงๆจะไม่มีการปล่อยวางด้วยซ้ำเพราะว่าเขาปล่อยเขาวางของเขาเองคือขณะที่เกิดสิ่งหนึ่งขึ้นมาอยู่ตรงหน้าแล้วมีสิ่งใหม่เข้ามาทดแทนสิ่งใหม่ที่เข้ามาทดแทนก็รู้สิ่งใหม่กว่าที่เกิดขึ้นมาทดแทนก็รู้เพราะนั้นการรู้ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องบอกว่าให้ปล่อยวางเพราะว่าเขาปล่อยของเขาเองไม่อาจที่จะยึดอะไรไว้คือเหมือนมือของเราเนี่ยจับสิ่งหนึ่งไว้เนี่ยเมื่อสิ่งใหม่เกิดเมื่อสิ่งใหม่ที่เราไปทำงานเราก็ต้องวางสิ่งเก่าไปจับสิ่งใหม่การวางสิ่งเก่าและไปจับสิ่งใหม่ก็เป็นการปล่อยโดยอัตโนมัติเรียกว่าไม่ต้องบอกว่าให้ปล่อยเพราะฉะนั้นถ้าจิตดำรงอยู่ปัจจุบันจริงๆบุคคลนั้นจะทุกข์ไม่ได้เพราะว่าขณะปัจจุบันไม่ได้ยาวไม่ได้ยาวนานถ้าเราเปรียบเทียบเหมือนกับว่าปลายเข็มปลายเข็มยัง ยังใหญ่กว่าปัจจุบันได้อีกเพราะปัจจุบันเล็กมากคือไม่มีอะไรตั้งไว้ได้รู้แล้วก็ผ่านรู้แล้วก็ผ่านรู้แล้วก็ผ่านเพราะนั้นความรู้สึกชัดเจนอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการอยู่กับกรรมฐานจริงๆถ้ามีสติและทีนี้บางท่านก็ไปคิดอีกว่าต้องฝึกสติจริงๆเรารู้สึกอยู่ปัจจุบันเนี่ยสติก็มีอยู่แล้วเพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสให้ยากพระพุทธเจ้าตรัสว่าคัดคัดฉันตวาคัดฉามิติปชานาติเมื่อเดินอยู่ก็รู้ว่าเดินนี่พระพุทธเจ้าสอนไม่ใช่สอนให้ฝึกสติแต่สอนให้มีสติให้มีสติรู้อยู่ปัจจุบันคัดฉันตวาคัดฉามิติปชานาติเมื่อเดินอยู่ก็รู้ชัดว่าเดินคือนี้ในส่วนของสติปัฏฐานในมหาสติปัฏฐานสูตรพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้อย่างนี้ทิโตวาทิโตมิอิติปชานาติเมื่อยืนอยู่ก็รู้ชัดว่ายืนนินิสินโอวานิสินโอมิอิติปชานาติเมื่อนั่งอยู่ก็รู้ชัดว่านั่งสยานโนวาสยานโนมิติปชานาติเมื่อนอนอยู่ก็รู้ชัดว่านอนเพราะนั้นท่านเพื่อให้เข้าใจชัดท่านก็สรุปอีกทีหนึ่งว่ายะถาวาปนัสสากายโยปนิหิตโตโหติตถานังปชานาติคือดำรงอยู่ด้วยอาการใดก็รู้ชัดในอาการนั้นนี่คือพระเจ้าตรัสจะเห็นว่าท่านตรัสตรงกับความเป็นจริงคือไม่ต้องไปทำอะไรอื่นมากแค่รู้กับความเป็นจริงอย่างเรามีหน้าที่อะไรเราก็รู้อยู่กับความเป็นจริงนะตรงนั้นถ้าเข้าใจตรงนี้มันไม่แยกธรรมะกับชีวิตของเราไม่แยกเรียกว่าไปด้วยกันธรรมะกับการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมกับชีวิตจริงของเราก็คือไปด้วยกันเพราะฉะนั้นในขณะเป็นอยู่อย่างไรก็รู้ตามความเป็นจริงเช่นนั้นทานข้าวก็รู้ในการทานข้าวอาบน้ำก็รู้ในการอาบน้ำใช้ห้องน้ำก็รู้ในการใช้ห้องน้ำจะดื่มน้ำจะก้มจะเอยจะคู่จะเหยียดตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นปัจจุบันธรรมทั้งสิ้นถ้าเข้าใจเช่นนี้ก็จะเรียกว่า
มีความตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันธรรมได้ทีนี้ในส่วนปัจจุบันธรรมที่เป็นไปตรงเนี้ยเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันแยกกันไม่ได้ในธรรมที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ซึ่งเราฟังมาแล้วหลายๆครั้งครั้งล่าสุดก็ได้อาตมาก็ได้บรรยายเกี่ยวกับธรรมที่พระเจ้าทรงตรัสรู้ก็คือปฏิจจสมุปบาททั้งฝ่ายเกิดทุกข์แล้วก็ฝ่ายดับทุกข์ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องของชีวิตของเราในชีวิตของเราถ้าหากว่ามีความหลงก็จะไปในฝ่ายเกิดทุกข์เรียกว่าสมุทัยวาณถ้ามีความรู้ก็ไปในส่วนของนิโรธวาณความหลงก็คือมีอวิชชาถ้ารู้ก็คือมีวิชาก็ไปในส่วนของนิโรธวาณเพราะนั้นก็จะเป็นสองเรื่องถ้าไม่รู้ก็หลงถ้าหลงก็ไม่รู้เพราะนั้นก็มีสองเรื่องทีนี้ถ้าหลงแล้วรู้ทันขึ้นมาก็ไม่จะเสียคือได้เกิดอกุศลที่เกิดขึ้นก็เป็นเหตุให้กุศลได้เจริญได้ด้วยถ้ารู้เท่าทันไม่ใช่ว่าอกุศลเกิดแล้วก็เสียไปเลยไม่ใช่อกุศลเกิดพอรู้ทันก็กลายเป็นกุศลคือในส่วนปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมีอวิชชาตั้งต้นแต่ไปรู้ทันตอนนี้เกิดความรู้สึกเวทนาขึ้นมาแล้วเกิดตัณหารู้ทันทันทีเกิดความอยากขึ้นมาแล้วพลิกกลับกลายเป็นอะไรกลายเป็นวิชาแล้วก็สามารถไปสู่อีกฝั่งก็คือไปสู่ฝ่ายของนิโรธวาณได้เลยคืออันนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่าจะเริ่มจากไหนก็ได้ในส่วนของปฏิจจสมุปบาทแต่ว่าถ้าเป็นอุปทานเป็นภพเป็นชาติแล้วก็ห้ามไม่ได้ตรงนี้ก็คือไปในฝ่ายทุกข์อย่างเดียวแต่ถ้าทันในส่วนของผัสสะเช่นว่าเห็นเนี่ยเห็นก็คือมีการกระทบก็คือตากับรูปถึงกันแล้วก็มีจิตที่ทำหน้าที่รู้แจ้งก็คือวิญญาณรู้แจ้งทางตานั้นเกิดขึ้นตรงนี้เรียกว่าผัสสะเมื่อผัสสะเกิดเวทนาเมื่อเกิดเวทนาเกิดตัณหาแต่ถ้ารู้ทันในกระบวนการที่เรียกว่าผัสสะก็คือการกระทบกันก็คือมีอายตนะภายในภายนอกแล้วก็จิตที่มารู้ในการกระทบนั้นในการผัสสะนั้นก็จะเรียกว่าไปสู่อีกฝ่ายคือฝ่ายนิโรธวาณได้ไม่ก่อให้เกิดทุกข์หรือเกิดปัญหาขึ้นมาทีนี้ถ้าเราเรียนรู้กระบวนการปฏิจจสมุปบาทถ้าเรียนรู้กระบวนการตรงนี้ก็จะง่ายขึ้นง่ายว่าอวิชชาคือความไม่รู้หรือรู้ไม่จริงหรือรู้ไม่ถูกรู้ไม่จริงรู้ไม่ถูกในเรื่องอะไรวันก่อนก็พูดก็ในส่วนของอริยสัจสี่ถ้าบุคคลนั้นมีความรู้ชัดอยู่ในอริยสัจสี่เนี่ยอวิชชาทำงานไม่ได้แต่อวิชชาทำงานได้เพราะไม่ชัดเจนในอริยสัจสี่ก็คือไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาณขณะนั้นก็ก่อให้เกิดกระบวนการของปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิดทุกข์ขึ้นมาแต่ว่าก็ยังทันได้ถ้าหากว่าไปทันตอนผัสสะถึงแม้ว่าไม่ทันตอนอวิชชาตั้งต้นเพราะว่ามันเป็นความยากมากที่จะไปทันอวิชชานอกจากผู้ที่เรียกว่าปฏิบัติมาเชี่ยวชาญชำนาญมากๆจนสามารถเรียกว่าหยุดเรื่องอื่นได้แล้วก็ไปเห็นกระบวนการของอวิชชาได้ชัดเจนเขาสามารถตัดตรงนี้ได้แล้วก็อาจจะยุติกระบวนการเวียนว่ายตายเกิดหรือสิ้นภพจบชาติได้เพราะว่าไปทำลายตัวจักรสำคัญ
ที่ก่อให้เกิดภพชาติก็คืออวิชชาทีนี้ตรงนี้ก็เราก็อาจจะกังวลหรือคิดเอาว่ามันก็ทำไม่ได้อีกมันเป็นเรื่องยากก็แค่รู้สึกขึ้นมาตอนที่คิดขึ้นมาเนี่ยได้แล้วนะเพราะว่าจริงๆเราแค่ตั้งอยู่กับปัจจุบันเนี่ยพอคิดผุดขึ้นมาเรารู้ทันว่าอ๋อคิดขึ้นมาถ้าไม่มีอวิชชาเนี่ยเขาคิดได้ไหมเนี่ยเรียกว่าเห็นแล้วนะกระบวนการเพราะมีอวิชชาจึงมีความคิดขึ้นมามีความคิดรู้ทันความคิดปุ๊บความคิดดับอ๋อเห็นตามความจริงเช่นนี้ก็พลิกไปสู่ฝ่ายเรียกว่านิโรธวานได้ทันทีเพราะนั้นตรงนี้ก็อาจจะรู้แจ้งได้เช่นเดียวกันขณะที่เห็นความคิดผุดขึ้นมาแล้วก็ไม่ไปทำอะไรอื่นนะเห็นแค่คิดแล้วก็ดับไปแล้วซึ่งหลายท่านที่เห็นกระบวนการตรงนี้สามารถเข้าใจในธรรมที่จะเรียกว่าชั้นสูงก็ได้ชั้นลึกก็ได้สมมุติขึ้นมาจริงๆมันไม่มีลึกไม่มีสูงมันเป็นธรรมดาถ้าเข้าใจตรงนี้ก็สามารถเข้าใจธรรมของพระพุทธเจ้าได้ซึ่งบางคนไม่ได้เรียนปฏิจจสมุปบาทแต่พอรู้ธรรมขึ้นมาไปเข้าใจปฏิจจสมุปบาทเฉยเลยคืออันนี้มีหลายท่านที่เคยได้ยินเขาแสดงว่าสั่งสมมาพอรู้กระบวนการที่เป็นเรื่องของทุกข์และความดับทุกข์เนี่ยเขาไปแจ่มแจ้งในปฏิจจสมุปบาทได้เลยเพราะนั้นเราทั้งหลายในฐานะที่เป็นชาวพุทธก็อย่าละเลยในเรื่องนี้ก็คือเรื่องปฏิจจสมุปบาทเพราะว่าเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงตรัสรู้คือทุกพระองค์เลยไม่ใช่องค์ใดองค์หนึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาทจะตรัสรู้ตั้งแต่ต้นไปถึงปลายหรือจากปลายไปหาต้นหรือบางพระองค์ก็จับจงช่วงกลางแล้วก็เรียกว่าจับช่วงกลางแล้วก็ไต่ไปหาต้นบางทีก็จับช่วงปลายแล้วก็ไต่ไปหาปลายจับช่วงกลางแล้วก็ไต่ไปหาปลายคืออันนี้ก็ได้หมดถ้าถ้าว่าโดยปฏิจจสมุปบาทเพราะว่าเกิดทันช่วงไหนนะทันช่วงไหนที่ยังไม่ก่อให้เกิดทุกข์ก็เป็นกระบวนการปฏิจจสมุปบาทหมดก็คืออย่างตาเห็นรูปเนี่ยคือเราไม่ต้องไปนึกอะไรตาเห็นรูปคือตาที่เห็นรูปตรงนี้ก็คือสมมุติขึ้นมานะแต่จริงๆตาก็ไม่ได้เห็นที่มีการเห็นรูปถ้าพูดถูกที่มีการเห็นรูปทางตาขึ้นมาเนี่ยก็คือปฏิจจสมุปบาทที่มีการเห็นรูปทางตาเป็นปฏิจจสมุปบาทที่ได้ยินเสียงทางหูเป็นปฏิจจสมุปบาทไม่ได้นอกไปจากปฏิจจสมุปบาทเลยเพราะว่าปฏิจจสมุปบาทเนี่ยก็คือการอุบัติหรือการเกิดขึ้นพร้อมโดยอาศัยเหตุปัจจัยโดยอาศัยกันเรียกว่าธรรมที่อาศัยกันแล้วเกิดขึ้นพร้อมชื่อว่าปฏิจจสมุปปนธรรมเป็นธรรมที่อาศัยกันเกิดขึ้นพร้อมปฏิจจะก็คืออาศัยสะก็คือพร้อมอุปปาทะก็คือเกิดขึ้นธรรมก็คือธรรมที่เกิดขึ้นโดยการอาศัยกันเนี่ยหรือธรรมที่อาศัยกันเกิดขึ้นพร้อมก็คือแปลให้สมบูรณ์ธรรมที่อาศัยกันเกิดขึ้นพร้อมชื่อว่าปฏิจจสมุปบาทซึ่งก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยกันเพราะนั้นตาหรือเห็นรูปทางตาเนี่ยก็เป็นปฏิจจสมุปบาทเพราะมีตาก็คือจักขุประสาทมีสิ่งที่เห็นก็คือสี
หรือรูปารมณ์อย่างที่เราเห็นเนี่ยในภาพเนี่ยจะเห็นว่าสีต่างๆมากมายสีแดงก็มีสีเหลืองก็มีสีขาวก็มี สีน้ำตาลก็มีสีเทาก็มีสีเขียวก็มีมากมายสีชมพูเยอะแยะเลยที่เราเห็นเนี่ยเราถึงแยกออกว่าเป็นรูปเพราะนั้นรูปที่เห็นก็คือสีตัวแท้ก็คือสีเพราะนั้นสีที่เราเห็นเนี่ยก็คือรูปารมณ์หรือสีเพราะนั้นตาก็คือเป็นเหตุปัจจัยเชื่อมต่อก่อให้เกิดสัมพันธ์กันในส่วนของสีตาเชื่อมต่อก่อให้เกิดสัมพันธ์กับสีเพราะนั้นตาก็เป็นเหตุปัจจัยหนึ่งกับสีสองอย่างถึงกันก็ก่อให้เกิดก่อให้เกิดจิตก็คือวิญญาณการรับรู้เพราะนั้นจะเห็นว่าเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมปฏิจจสมุปปนธรรมก็คือธรรมที่อาศัยกันเกิดขึ้นพร้อมเหมือนเสียงที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ถามว่าใครอยากจะให้เกิดก็ไม่มีแต่เขาเกิดขึ้นเองเขาเกิดขึ้นเองจากเหตุปัจจัยถ้าเราวางใจไม่ดีเราก็อาจจะคิดอาจจะไม่พอใจแต่ว่าถ้าเราเข้าใจเนี่ยก็เฉยมันเกิดแล้วก็ดับไปเกิดแล้วก็ดับไปอย่างเนี้ยก็จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เราเข้าใจแล้วก็ไม่ทุกข์ก็ได้ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ไปทุกข์กับเรื่องนั้นก็ได้ในเรื่องเดียวกันคนบางคนก็ทุกข์บางคนก็ไม่ได้ทุกข์นั้นจะเห็นว่าเพราะอะไรเพราะการเข้าใจหรือรู้จักปฏิจจสุบาทซึ่งปฏิจจสุบาทเป็นเราไหมก็เป็นแค่ธรรมชาติเพราะนั้นปฏิจจสุบาทเป็นการอธิบายธรรมโดยไม่มีตัวตนเลยจะเห็นว่าทุกอย่างที่เกิดไม่มีเราเลยเป็นแค่กระบวนการของธรรมชาติเพราะมีอวิชชาคือความไม่รู้เป็นปัจจัยก่อให้เกิดสังขารคือการกระทำก่อให้เกิดวิญญาณการรับรู้วิญญาณการรับรู้ก่อให้เกิดนามรูปก่อให้เกิดอายตนะก่อให้เกิดผัสสะก่อให้เกิดเวทนาก่อให้เกิดตัณหาก็ก่อให้เกิดอุปาทานภพชาติชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสซึ่งกระบวนการตรงนี้จะเห็นว่าเป็นกระบวนการของธรรมชาติจริงๆซึ่งเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยก็คืออวิชชาตั้งต้นทีนี้ถ้าหากรู้ทันอวิชชานั้นก็เรียกว่าทำงานไม่ได้ก็กลายเป็นพลิกกลับอีกทางหนึ่งก็คือเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมฝ่ายดับทุกข์เรียกว่านิโรธวารขึ้นมาเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ถ้าเราเข้าใจถ้าเรารู้ชัดตามความเป็นจริงก็จะเรียกว่าเข้าใจธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตรัสรู้ซึ่งถ้าพูดว่าเป็นธรรมของพระเจ้าก็บางทีก็พูดไม่ถูกนักเพราะจริงๆพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เป็นเจ้าของแห่งธรรมเพราะธรรมชาตินี้เป็นธรรมชาติที่มีอยู่พระพุทธเจ้าตรงเข้าไปตรัสรู้เท่านั้นเองแล้วก็นำมาเปิดเผยเพราะนั้นธรรมตรงนี้จริงๆก็เป็นของสากลแต่ว่าผู้ที่รู้ก่อนเพื่อนผู้ที่รู้ธรรมชาตินี้ครั้งแรกก็คือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ก่อนผู้อื่นก็ท่านเปรียบเหมือนกับลูกไก่ตัวพี่ที่เจาะเปลือกไข่แล้วก็ออกมารับรู้
คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเปรียบพระองค์เหมือนกับไก่ตัวพี่ก็คือเป็นผู้ที่เจาะเปลือกไข่กระเปาะไข่ออกมาก่อนก็คือทำลายเหมือนว่าเจาะในสิ่งที่ปิดบังไว้ก็คืออวิชชาเนี่ยออกมาก่อนทีนี้เมื่อท่านออกมาได้แล้วเนี่ยก็เป็นอิสระก็นำความจริงนี้มาเปิดเผยเพราะนั้นธรรมที่พระองค์ทรงตรัสรู้ก็คือปฏิจจสมุปบาททีนี้กลับมาในส่วนของตาเห็นรูปเนี่ยถ้าเข้าใจเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเพราะอาศัยการเกิดขึ้นในธรรมทั้งหมด ก็คือตาก็คือจักขุประสาทแล้วก็สิ่งที่เห็นก็คือรูปารมณ์ไอ้ส่วนนี้เรียกว่าอายตนะภายในกับภายนอกเมื่อมีอายตนะภายในก็ขอให้เกิดวิญญาณการรับรู้ที่เกิดขึ้นทางตาเรียกว่าจักขุวิญญาณมีวิญญาณมีอายตนะพบกันหรือเกิดขึ้นร่วมกันเนี่ยก่อให้เกิดผัสสะเรียกว่าผัสสะเมื่อผัสสะเป็นปัจจัยก็ก่อให้เกิดเวทนาที่เกิดขึ้นก็เกิดจากการเกิดของธรรมทั้งสามนั้นก็คืออายตนะภายในอายตนะภายนอกแล้วก็วิญญาณทีนี้เมื่อมีการเห็นหรือมีการได้ยินมีการรับรู้เนี่ยก็ก่อให้เกิดเวทนาที่เกิดก็เกิดตามอะไรตามสิ่งที่ปรากฏนั้นถ้าสิ่งที่เห็นหรือได้ยินถูกใจชอบใจเรียกว่าชอบใจก็เป็นสุขเวทนาถ้าไม่ชอบใจก็เป็นทุกขเวทนาถ้าไม่รู้สึกอะไรก็เป็นทุกขมสุขเวทนาทีนี้ถ้าชอบใจก็ขอให้เกิดตัณหาวันก่อนได้อธิบายคร่าวๆแล้วขอให้เกิดตัณหาก็คือถ้าชอบใจก็เป็นกามตัณหาก็ได้ความอยากที่อยากจะให้อยากได้ในกามนั้นกามก็คือสิ่งที่เห็นนั้นเห็นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายกามคุณก็ขอให้เกิดความอยากได้ในกามความอยากได้ในกามนี้เรียกว่ากามตัณหาทีนี้ถ้าอยากให้มีอยากให้เป็นก็กลายเป็นภาวะตัณหาคืออยากให้มีอยากให้เป็นในสิ่งนั้นอยู่อยากให้อยู่ก็ได้เรียกว่าอยากให้อยู่อยากให้อยู่อยากให้มีอยากให้เป็นเพราะสิ่งนั้นมันถูกใจมันชอบใจแล้วก็เป็นสุขแต่ถ้าเป็นทุกข์ก็เป็นอีกฝ่ายหนึ่งเรียกว่าเป็นวิภวตัณหาคือไม่อยากให้อยู่ไม่อยากให้มีไม่อยากให้เป็นอยากให้หายไปอยากให้จบสิ้นไปเพราะนั้นในส่วนนี้ก็เป็นวิภวตัณหาทีนี้ตัณหาที่เกิดเนี่ยก็ส่งต่อขอให้เกิดอุปาทานการเข้าไปยึดอุปาทานตรงนี้จริงๆก็คือตัณหาที่แรงขึ้นตัณหาที่แรงขึ้นกลายเป็นอุปาทานความยึดติดตัณหาก็คือความทยานอยากแต่อุปาทานความยึดติดก็คือเป็นเรียกว่าเป็นตัณหาที่แรงขึ้นก็คือจัดในประเภทเดียวกันก็คือตัณหาที่แรงขึ้นเข้าไปอุปทานเมื่ออุปทานก็ก่อให้เกิดภพคือความเป็นที่ตั้งของการเกิดก็เป็นความคือบางทีท่านเปรียบเหมือนผืนนาภพนี้เปรียบเป็นผืนนาทีนี้เมื่อมีผืนนาเมล็ดก็ตกในผืนนานั้นก็ก่อให้เกิดเป็นต้นขึ้นมาภพก็คือผืนนาแล้วก็เมล็ดพืชที่ตกแล้วงอกขึ้นเนี่ยก็กลายเป็นชาติแล้วก็มีความแก่ค่ำค่าก็เป็นชราแล้วก็
แห้งเหี่ยวหรือแตกดับไปก็เป็นมรณะเพราะนั้นตรงนี้เป็นกระบวนการของทุกข์ที่ส่งต่อเป็นกระบวนการมาตั้งแต่อวิชชาจนมาถึงชรามรณะโสกปริเทวะทุกข์โทมนัสอุปาญาตเป็นที่สุดทีนี้ในส่วนของการรับรู้ตรงนี้ถ้าเรารับรู้จนเกิดความเข้าใจมากขึ้นว่าสิ่งที่รับรู้เนี่ยมันไม่ใช่เราเห็นรูปทางตาก็ไม่ใช่เราฟังเสียงทางหูก็ไม่ใช่เราคิดขึ้นมาก็ไม่ใช่เราสมมติตอนนี้คิดขึ้นมาว่าเมื่อไหร่เสียงที่แทรกเข้ามาจะดับสมมติก็ไม่ใช่เราอีกเป็นแค่กระบวนการที่ส่งต่อมาจากเหตุปัจจัยตรงนั้นเหตุปัจจัยที่ก่อเกิดขึ้นมาเมื่อมีเหตุปัจจัยข้อก่อให้เกิดกระบวนการก็คือตั้งแต่วิชาเป็นต้นแล้วถ้าว่าทันในกระบวนการนี้ในกระบวนการเกิดเนี้ยทันตรงช่วงไหนถ้ามีสติระลึกรู้ทันขณะที่ก่อนจะเกิดอันนี้ก็บุคคลนั้นก็ถือว่ามีปัญญาที่สูงไม่ใช่ธรรมดาที่สามารถเห็นสิ่งที่ยังไม่เกิดเห็นสิ่งที่ยังไม่เกิดไอ้นี้ก็พูดอย่างนี้ก็หลายท่านคิดว่ามันเป็นไปได้ไงเพราะที่เราปฏิบัติโดยมากก็พอสิ่งใดเกิดก็ไปเห็นก็คือเรียกว่าตามเห็นในสิ่งที่เกิดแต่ผู้ที่ปฏิบัติที่เรียกว่ามีปัญญาสูงสุดเนี่ยเห็นก่อนที่จะเกิดไอ้นี้ก็พูดอย่างนี้ก็บางท่านก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้แต่ความเป็นจริงถ้าเราเห็นว่าก่อนที่จะคิดไม่มีคิดอยู่ก่อนเนี่ยนี่คือเห็นแล้วนะเพราะว่าจริงๆหลังอย่างอื่นไม่ได้สำคัญเท่ากับภายในที่เขาเกิดก่อนที่จะคิดไม่มีคิดอยู่ก่อนแล้วมันคิดขึ้นคิดแล้วก็หายไปก็แสดงว่าเห็นอะไรเห็นธรรมชาติที่ว่างอยู่ก่อนธรรมชาติที่ว่างคือก่อนที่จะคิดพอคิดขึ้นมาก็รู้ว่ามันเพิ่งเกิดมันไม่ใช่มีอยู่ก่อนเกิดเสร็จพอรู้ทันก็ดับเพราะนั้นการรู้ทันตรงเนี้ยไม่ต้องไปทำอะไรแค่รู้เฉยพอรู้เฉยก็ดับแล้วดับไปไหนก็ดับไปสู่ความธรรมชาติก่อนที่จะเกิดธรรมชาติก่อนที่จะเกิดความคิดก็คือไม่มีคิดตรงนั้นบ่งชี้ไม่ได้บอกอธิบายไม่ได้ ว่าเป็นอย่างไรแต่ก็คือไม่มีคิดไม่มีอะไรอยู่ก่อนแล้วก็มีขึ้นมีแล้วก็หายไปซึ่งตรงนี้ถ้าเห็นได้อย่างเนี้ยก็ถือว่าเรียกว่าทุกข์ไม่นานแล้วหรือว่าไม่ทุกข์ก็ได้นี่ยกตัวอย่างนะคือก่อนที่จะมีหัวแม่โป้งก็ไม่มีอะไรอยู่เคยเห็นไหมไม่มีก็มีขึ้นพอมีเสร็จดับไปก็ดับไปไหนไปสู่ความไม่มีเหมือนเดิมความไม่มีตัวนี้กับความไม่มีตรงนี้อันเดียวกันคือไม่ได้ต่างกันไม่มีขึ้นมีแล้วก็หายไปสู่ความไม่มีช่องว่างตรงนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าช่องว่างในที่แคบซึ่งมีอยู่ทุกขณะในการรับรู้เนี่ยหรือรูปนามขันธ์ห้าที่เกิดเนี่ยก็คือเหมือนปรากฏการณ์เนี่ยเกิดขึ้นแต่ก่อนที่จะมีขันธ์ห้าก็ไม่มีแล้วก็มีขึ้นมีแล้วก็หายไปไหนไปสู่ความไม่มีเนี่ยเป็นช่องว่างเรียกว่าแยกออกจากรูปนามขันธ์ห้าที่หนึ่งกับขันธ์ห้าที่สองสมมติเราเห็นทางตากับได้ยินทางหูเนี่ยก็คือแยกออกว่ามันมีช่องว่างอยู่
ขันธ์ห้าเกิดทางตาดับไปแล้วก็เกิดขันธ์ห้าทางหูแต่ช่องว่างมีอยู่เพราะนั้นช่องว่างตรงนี้เป็นตัวเรียกว่าแยกออกระหว่างขันธ์ห้าที่หนึ่งกับขันธ์ห้าที่สองขันธ์ห้าที่สองกับขันธ์ห้าที่สามแยกกันออกเพราะมีช่องว่างเช่นว่าเห็นรูปทางตาก็ดับไปได้ยินเสียงทางหูเสียงทางหูดับไปก็มาคิดขึ้นมาก็นี้ก็เป็นขันธ์ห้าทั้งหมดมีความคิดขึ้นมาแล้วก็มีความเห็นทางตาอีกมีความได้ยินอีกก็สลับไปสลับมาเช่นนี้แต่การเกิดทุกครั้งจะมีช่องว่างอยู่การเกิดทุกครั้งเนี่ยก่อนที่จะเกิดไม่มีเสร็จก็ดับไปก่อนที่จะมีเรื่องใหม่ขึ้นมาถ้าเห็นเช่นนี้ก็ถือว่าเห็นตามความเป็นจริงว่าไม่มีเราเลยแล้วขันธ์ห้าที่เกิดจะเกิดมากน้อยแค่ไหนก็ตามจะมีช่องว่างอยู่เสมอมีช่องว่างอยู่ทุกช่วงเลยเพราะนั้นขันธ์ห้าที่หนึ่งกับขันธ์ห้าที่สองแยกกันออกได้ไงเพราะมีช่องว่างขันธ์ห้าที่สองกับขันธ์ห้าที่สามแยกกันออกเพราะมีช่องว่างถ้าติดกันอย่างนี้ก็เรียกว่ามันพูดได้ยากว่าเป็นขันธ์ห้าที่หนึ่งขันธ์ห้าที่สองหรือเรียกว่าเป็นขันธ์ห้าที่เกิดทางตากับขันธ์ห้าที่เกิดทางหูแยกกันไม่ได้แต่ที่แยกได้เพราะมีช่องว่างทีนี้ขันธ์ห้าเนี่ยก็ปรากฏขึ้นเพราะมีความว่างอยู่ก่อนแล้วก็ดับไปสู่ความว่างอีกแล้วเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปสู่ความว่างอีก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 การเห็นเช่นนี้อวิชชาทำงานไม่ได้เพราะว่าอวิชชาสร้างเรื่องว่ามีตัวตนที่ยืนลงอยู่เช่นนั้นมีเราอยู่เป็นเช่นนั้นไม่ได้มีการดับไปแต่จริงๆขันธ์ห้าที่เกิดทางตาเนี่ยก็คือมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปก็คือตาที่เห็นตาที่เป็นจักขุประสาทกับสีที่เห็นสีที่เห็นก็คือรูปารมณ์สีที่เห็นที่เป็นรูปารมณ์เนี่ยกับตาที่เห็นคือจักขุประสาทเรียกว่ารูปขันธ์นี่รูปขันธ์ทีนี้ใครเป็นผู้เห็นก็คือวิญญาณขันธ์วิญญาณขันธ์มาเห็นทางตาเรียกว่าจักขูวิญญาณถ้าได้ยินทางหูเรียกว่าโสตวิญญาณก็คือเรียกชื่อตามทวารนั้นทางตาเรียกว่าจักขุทวารทางหูเรียกว่าโสตทวารทางจมูกเรียกว่าคานวิญญาณทางลิ้นเรียกว่าชิวหาวิญญาณทางกายเรียกว่ากายวิญญาณทางใจเรียกว่ามโนวิญญาณวิญญาณเนี่ยเปลี่ยนชื่อตามทวารนั้นแล้วก็ไม่ใช่วิญญาณตัวเดิมวิญญาณที่รับรู้ทางตาเนี่ยดับไปแล้วเกิดวิญญาณทางหูแทนหรือวิญญาณทางใจแทนเพราะนั้นจะเห็นว่ารูปขันธ์ก็คืออายตนะภายในภายนอกแล้วสิ่งที่มารู้ก็คือวิญญาณรับรู้เสร็จในการเห็นเขาก็ดับแล้วเกิดเวทนานี่เวทนาแล้วใครรู้เวทนาก็วิญญาณมารู้เวทนาอีกวิญญาณมารู้เวทนาแล้วก็จำได้ว่าสิ่งที่เห็นคืออะไรใครเป็นผู้รู้ในความจำได้ก็คือวิญญาณอีกวิญญาณเป็นผู้จำได้แล้วตัดสินว่าดีไม่ดีก็วิญญาณอีกเพราะนั้นวิญญาณเขารู้รูปรู้เวทนารู้สัญญารู้สังขารเพราะนั้นวิญญาณจึงไปอยู่ตัวสุดท้ายแต่รู้เสร็จเขาก็ดับรู้เสร็จเขาก็ดับรู้เสร็จเขาก็ดับรู้ทางตาฐานะที่เกิดทางตามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดทางตาก็ดับไปทางตาแล้วก็เกิดทางหูเกิดทางหูก็ดับไปทางหูเกิดทางกายก็ดับไปทางกายเกิดทางใจก็ดับไปทางใจเกิดทางไหนก็ดับทางนั้นเพราะนั้นจะเห็นว่าสิ่งนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมอาศัยกันและการเกิดขึ้นพร้อมเกิดเสร็จเขาก็ดับถ้าเห็นตามความเป็นจริงเช่นนี้อวิชชาก็เกิดไม่ได้อวิชชาเกิดไม่ได้เพราะอะไรเพราะเห็นว่าเป็นแค่กระบวนการของขันธ์ห้า
ของปฏิจจสมุปบาทที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้นเกิดเสร็จเขาก็ดับก่อนที่จะมีขันธ์ห้าตรงนี้มีอะไรไหมตรงนี้ไม่มีก็สมมุติขึ้นมาว่ามีขันธ์ห้ามีเสร็จเขาก็ดับเพราะฉะนั้นดับไปไหนก็ดับไปสู่ความไม่มีเริ่มต้นไม่มีแล้วก็มีขึ้นมีเสร็จก็ดับไปคือถ้าเห็นเช่นนี้ถ้าเราเห็นเช่นนี้จะไม่มีตัวตนจะไม่เห็นเป็นเราเลยเพราะนั้นอวิชชาทำงานไม่ได้คือตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วก็มีขึ้นพอมีเสร็จก็ดับไปเพราะเหตุปัจจัยเพราะว่าเขาเพิ่งเกิดไอ้นี้เพิ่งเกิดก็คือสมมติคือขันธ์ห้าขันธ์ห้านี้เพิ่งเกิดแต่ก่อนขันธ์ห้าเกิดไม่มีอะไรอยู่ก่อนเพราะนั้นสิ่งที่ไม่มีอะไรอยู่ก่อนเรียกอะไรบัญญัติเป็นอะไรไม่ได้แต่สิ่งที่เพิ่งเกิดเนี่ยเรียกว่าขันธ์ห้าเพราะว่าเกิดขึ้นตามกระบวนการของปฏิจจสมุปปนธรรมพอหมดเหตุปัจจัยเขาก็ดับไม่มีใครไปทำอะไรเขาก็ดับของเขาดีใจขนาดไหนพอหมดเหตุปัจจัยเขาก็ดับเสียใจขนาดไหนหมดปัจจัยเขาก็ดับเกิดทางไหนก็ดับทางนั้นเพราะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นทั้งหมดรวมเข่งเรียกว่าลงในเข่งเดียวกันก็คือขันธ์ห้าทั้งสิ้นจะเป็นบุญก็เป็นขันธ์ห้าจะเป็นบาปก็เป็นขันธ์ห้าจะดีก็เป็นขันธ์ห้าจะไม่ดีก็เป็นขันธ์ห้าเป็นกุศลก็เป็นขันธ์ห้าเป็นอกุศลก็เป็นขันธ์ห้าเพราะนั้นเป็นอะไรที่มีการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเนี่ยขันธ์ห้าทั้งสิ้นเพราะว่าพ้นจากขันธ์ห้าแล้วไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรดับแล้วขันธ์ห้าก็คืออะไรตัวทุกข์ทุกขาเมวาอิสัมโพธิทุกขังทิฏฐิเวทิจะนันยตระทุกขาสัมโพธินันยตระทุกขานิรุชันติทุกเท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกเท่านั้นที่ตั้งอยู่ทุกเท่านั้นที่ดับไปนอกจากทุกแล้วนอกจากทุกก็คือพ้นจากทุกไม่ใช่ทุกนอกจากทุกแล้วไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรดับเพราะนั้นสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับก็มีสิ่งที่เกิดดับก็มีสิ่งที่เกิดดับก็คือสิ่งที่ปรากฏขึ้นแล้วก็เกิดเสร็จเขาก็ดับหายไปเพราะว่าเพิ่งเกิดแล้วก็ดับไปแต่สิ่งที่มีอยู่ก่อนน่ะเรียกว่านอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรดับเขาก็เป็นอยู่เช่นนั้นก็อันนี้ก็เป็นความรู้แจ้งขึ้นมาในในการในกระบวนการตรงนี้ว่าปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเขาเกิดเพราะเหตุปัจจัยหมดเหตุปัจจัยเขาก็ดับไม่ใช่มีเราไม่มีเราเลยเกิดจะห้ามหรือจะบังคับหรือจะเป็นอะไรไม่ให้ตามที่เราต้องการไม่ได้เพราะเขาเป็นของเขาเองมีเหตุปัจจัยเขาก็เกิดหมดเหตุปัจจัยเขาก็ดับเหมือนเสียงที่เกิดเมื่อกี้เพราะมีเหตุปัจจัยพอหมดเหตุปัจจัยเขาก็ดับไอ้นี่คือมีใครไปสั่งให้ดับถ้าสั่งให้ดับอาตมาก็สั่งก่อนว่าอย่าให้มีเสียงแต่สั่งไม่ได้สั่งไม่ได้ก็เฉยก็ทำหน้าที่ไปอย่างเนี้ยก็จะเห็นว่าสิ่งต่างๆที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยเขาเกิดจากเหตุปัจจัยพอหมดเหตุปัจจัยเขาก็ดับเพราะนั้นไม่มีเราเลยถ้าเห็นว่าไม่มีเราตรงนี้อวิชชาทำงานไม่ได้เมื่ออวิชชาทำงานไม่ได้อวิชชาก็ดับโดยที่ไม่เหลือเมื่ออวิชชาดับสังขารก็ดับวิญญาณก็ดับนามรูปก็ดับสลายตนะก็ดับผัสสะก็ดับเวทนาก็ดับตัณหาก็ดับอุปาทานก็ดับภพก็ดับชาติก็ดับชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาตทั้งหลายก็ดับไปพร้อมการดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ก็มีด้วยอาการอย่างนี้จะเห็นว่าเป็นปฏิจจสมุปบาทจริงๆไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรอื่นเพราะนั้นการที่มาเห็นตามความเป็นจริงเช่นนี้ก็คือต้องตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันแล้วก็รู้แจ้งในกระบวนการของปฏิจจสมุปบาทก็จะเข้าใจได้ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเรียกว่าอธิบายยาวไปแต่จริงๆนิดเดียวก็คือให้เห็นว่าขันธ์ห้าเขาเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยพอหมดเหตุปัจจัยเขาก็ดับเกิดทางตาก็ดับทางตาเกิดทางหูก็ดับทางหูเกิดทางลิ้น ดับทางลิ้น
เกิดทางกายดับทางกายเกิดทางใจดับทางใจเกิดทางไหนดับทางนั้นซึ่งการเกิดก็เกิดจากเหตุปัจจัยแล้วดับก็เพราะหมดเหตุปัจจัยไม่ใช่ใครให้เกิดหรือใครให้ดับเขาเป็นของเขาเองเพราะฉะนั้นบุคคลที่เห็นเช่นนี้ตามความเป็นจริงเช่นนี้บุคคลนั้นจะไม่ดิ้นรนไม่อึดอัดไม่ขัดเคืองไม่ขัดใจเพราะเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่เราเพราะนั้นเมื่อไม่มีเราแล้วใครจะเป็นอะไรก็ปล่อยให้เป็นเพราะอะไรเพราะขันธ์ห้าจริงๆตรงนี้พูดเหมือนง่ายนะแต่ว่ามันไม่ใช่ง่ายแต่ว่าถ้าเราไม่คิดอะไรเยอะก็ง่ายคือบอกแล้ววันก่อนว่ามันไม่ใช่ง่ายแล้วก็ไม่ใช่ยากถ้าง่ายก็สำเร็จกันหมดแล้วนะถ้ายากก็คงไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระหลานบังเกิดขึ้นหรือผู้สำเร็จบังเกิดขึ้นเพราะง่ายก็ไม่ใช่ยากก็ไม่ใช่พ้นทั้งหมดพ้นจากสิ่งที่เราคิดพ้นจากที่เรารู้มาหลายสิ่งหลายอย่างที่เรารู้มาพอเอาเข้าจริงๆคนละเรื่องผู้ที่เห็นธรรมตรงนี้ก็บอกเหมือนกันคนละเรื่องเลยกับที่รู้มาเนี่ยเพราะนั้นเขารู้ตรงนี้ก็จะเข้าใจเหมือนกันพูดกันรู้เรื่องในกลุ่มที่เข้าถึงก็จะพูดกันรู้เรื่องฟังธรรมะที่เป็นแนวเดียวกันหรือเป็นชั้นลึกก็ได้เรื่องชั้นลึกก็ได้ฟังแล้วเข้าใจเมื่อก่อนฟังแล้วไม่เข้าใจมันคืออะไรมันคืออะไรคือบางทีพระเจ้าตรัสว่าทุกข์มีอยู่แต่ผู้ทุกข์หามีไม่เป็นไปได้ไงทางมีอยู่ทางดำเนินมีอยู่มรรคมีอยู่แต่ผู้ดำเนินหามีไม่มันเป็นได้ไงคือไม่เข้าใจเพราะว่าเราเข้าใจว่ามีตัวตนแต่ความจริงไม่มีก็ไม่มีอย่างที่เราเห็นทางตาเนี่ยไม่มีเราเขาก็เห็นได้เพราะมีอะไรมีจักขุประสาทมีสิ่งที่เห็นแล้วก็มีวิญญาณเข้ามาทำหน้าที่เห็นทางตาเรียกว่าจักขุวิญญาณไม่มีเราเลยความรู้สึกที่สุขขึ้นมาก็ไม่ใช่เราเป็นแค่เวทนาแล้วใครรู้ก็วิญญาณรู้จำได้ว่าสิ่งที่เห็นคืออะไรก็สัญญาแล้วใครรู้ก็วิญญาณรู้ตัดสินว่าดีไม่ดีก็คือการปรุงแต่งหรือสังขารใครรู้ก็วิญญาณอีกแต่วิญญาณก็ไม่เป็นอะไรรูปเขามีหน้าที่เชื่อมต่อก่อให้เกิดการรับรู้ใครรับรู้วิญญาณรับรู้หน้าที่นะหน้าที่รูปก็คือเชื่อมต่อเขามีหน้าที่แตกดับแต่เขาเชื่อมต่อเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะส่วนรูปเนี่ยรูปขันธ์เวทนาคือการเสวยอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆก็แค่เวทนาสัญญาจำได้ว่าเป็นอะไรก็แค่สัญญาสังขารปรุงแต่งดีไม่ดีถูกใจหรือไม่ถูกใจคือตัดสินว่าเป็นอย่างไรเนี่ยก็คือสังขารก็แค่สังขารตัววิญญาณที่รู้ทั้งหมดน่ะรู้ทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารเขารู้เสร็จรู้รูปก็รู้รูปก็เช่นว่าเห็นทางตาก็รู้เสร็จก็จบเวทนารู้ว่าเวทนาสุขก็รู้เสร็จก็จบรู้สัญญาว่าจำได้ว่าเป็นอะไรรู้เสร็จเขาก็จบรู้สังขารรู้เสร็จเขาก็จบเพราะฉะนั้นตัวของเขารู้ธรรมชาตินี้รู้อย่างเดียวแต่ไม่เป็นอะไรทีนี้เพราะความไม่เข้าใจก็ไปยึดไปยึดไปยึดรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างวิญญาณบ้างก็คือยึดว่าเป็นเราใครเห็นเราเห็นจริงๆไม่ใช่เราคือวิญญาณใครสุขก็เวทนาแต่ใครรู้วิญญาณแต่เราไปยึดว่าเป็นเราอีกสัญญาที่จำได้ว่าเป็นอะไรที่เห็นเห็นเป็นพระเห็นเป็นรูปพระพุทธเจ้าเห็นได้ยินเป็นเสียงเทศเสียงบรรยายอะไรต่างๆเนี่ยที่รู้ขึ้นมาโดยจำได้หมายรู้เขาแค่สัญญาที่ถูกบันทึกไว้สังขารปรุงแต่งตัดสินดีไม่ดีถูกหรือผิดอะไรอย่างเนี้ยก็แค่สังขารแต่ละอย่างเขาทำหน้าที่เสร็จเขาก็จบ
รูปทำหน้าที่เสร็จเขาก็จบเวทนาทำหน้าที่เสร็จก็จบสัญญาทำหน้าที่เสร็จเขาก็จบสังขารทำหน้าที่เสร็จก็จบวิญญาณทำหน้าที่เสร็จก็จบเขาทำหน้าที่แต่ละอย่างไม่ก้าวไก่กันทำหน้าที่เสร็จเขาก็จบทำหน้าที่เสร็จเขาก็จบทั้งหน้าที่ทางตาเสร็จเขาก็จบทั้งหน้าที่ทางหูเสร็จเขาก็จบรู้รสทางลิ้นก็ทำหน้าที่เสร็จเขาก็จบได้กลิ่นทางจมูกก็แค่กลิ่นที่ที่รับรู้แต่ว่าพอรับรู้เสร็จมันไวในการเกิดขันธ์ห้าเนี่ยเห็นเนี่ยก็ขันธ์ห้าเกิดเห็นแวบหนึ่งขันธ์ห้าเกิดได้ยินแป๊บหนึ่งขันธ์ห้าเกิดได้กลิ่นขันธ์ห้าเกิดรู้รสทางลิ้นขันธ์ห้าเกิดก็คือรู้ว่าเป็นอะไรเนี่ยขันธ์ห้าเกิดเรียบร้อยแล้วคิดขึ้นมาขันธ์ห้าก็เกิดเพราะนั้นขันธ์ห้าไม่ได้ยาวแค่แป๊บเดียวก็ดับไปแล้วเพราะนั้นบางทีถามว่าเห็นทางตากับได้ยินทางหูอันเดียวกันไหมเราตอบในใจนะเห็นทางตาตอนนี้กับได้ยินทางหูอันเดียวกันไหมเกิดขึ้นพร้อมกันไหมถ้าคนเรียนอภิธรรมจะรู้ถ้าคนปฏิบัติจะรู้ว่าคนละขณะเพราะนั้นขณะที่เห็นจะไม่ได้ยินขณะที่ได้ยินจะไม่เห็นเพราะนั้นขันธ์ห้าเขาเกิดขึ้นซ้อนกันไม่ได้สองอย่างซ้อนกันไม่ได้ขณะเดียวกันเนี่ยเกิดขันธ์ห้าสองทวารไม่ได้วิญญาณทางตากับวิญญาณทางหูเกิดซ้อนกันไม่ได้ต้องวิญญาณทางตาดับไปจึงเกิดวิญญาณทางหูหรือวิญญาณทางหูดับไปจึงเกิดวิญญาณทางใจหรือมโนวิญญาณขึ้นมาเพราะนั้นความไวของการเกิดดับมากมายเนี่ยขอให้เกิดการรับรู้เหมือนกับอันเดียวกันดูโทรทัศน์ก็ได้ยินทั้งเสียงได้เห็นทั้งภาพดู YouTube ได้ยินทั้งเสียงได้เห็นทั้งภาพเหมือนกับอันเดียวกันเหมือนกับเกิดขึ้นตอนกันแต่เพราะความไวของการเกิดดับของจิตที่รับรู้เนี่ยมันไวรูปดับไปหนึ่งครั้งเช่นว่ากระดิกนิ้วหนึ่งครั้งเนี่ยรูปดับไปหนึ่งครั้งเนี่ยจิตดับไป17 ครั้งกระพริบตาหนึ่งครั้งรูปดับไปหนึ่งครั้งเนี่ยจิตดับไป17 ครั้งเพราะนั้นจิตจะไวมากในการเกิดดับเกิดทางตาดับทางตาเกิดทางหูดับทางหูเพราะนั้นจิตเกิดทางตาก็ขันธ์ห้าเกิดทางตาจิตเกิดทางหูขันธ์ห้าเกิดทางหูเพราะนั้นท่านทั้งหลายถ้าเข้าใจเช่นนี้จะไม่สงสัยว่าคืออะไรเพราะแค่กระบวนการของธรรมเท่านั้นเองไม่มีเราเลยไม่มีเราอยู่สักที่หนึ่งเลยเมื่อก่อนเราบอกว่าเราเห็นเอาไล่ไปดูสิเราอยู่ไหนอยู่ที่รูปใช่ไหมก็รูปเขามีหน้าที่เชื่อมต่อขอให้เกิดการการการสัมสัมพันธ์กันน่ะพอทำหน้าที่เสร็จเขาก็จบแล้วใครเป็นผู้เห็นวิญญาณเห็นแล้ววิญญาณเป็นเราไหมเขาทำหน้าที่เห็นเสร็จเขาก็ดับไปแล้วไม่ได้เหลือเลยนะเพราะนั้นเวทนาสัญญาสังขารทำหน้าที่เสร็จเขาก็ดับทำหน้าที่เสร็จเขาก็ดับทำหน้าที่เสร็จเขาก็ดับทั้งหมดทำหน้าที่เสร็จเขาก็ดับแล้วเป็นเราตรงไหนมีเราตรงไหนเพราะเราไปหลงต่างหากไปหลงเพราะอะไรเพราะอวิชชาความรู้ไม่จริงอวิชชารู้ไม่จริงว่าเป็นแค่กระบวนการเกิดและดับถ้ารู้ตามความจริงว่าเกิดและดับก็คือรู้อริยสัจสี่เพราะนั้นอวิชชาคือไม่รู้อริยสัจสี่จึงทึกทักว่าเป็นเราแต่เมื่อวิชาเกิดก็คือรู้ว่ามันไม่ใช่เราเป็นแค่ธรรมชาติที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยหมดเหตุปัจจัยเขาก็ดับเกิดเพราะเหตุปัจจัยพอหมดเหตุปัจจัยเขาก็ดับเขาเป็นอยู่เช่นนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดเพราะนั้นอาตมาก็ชี้แจงแสดงมาว่าการตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันขณะด้วยการรู้แจ้งในปฏิจจสมุปบาทสมุปปนธรรมก็เห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลาก็สมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้